สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพร้อมค่ะอืคิดว่าเป็นคนมุ่งมั่นขี้เล่นค่ะเป็นคนพูดเก่งหนูชอบทำหลายอย่างเลยหนูชอบวาดรูปบางทีก็เล่นเกมดูแคสเกมบางทีก็หนูชอบนั่งฟังเกี่ยวกับ True Crime หรือว่าดูหนังผีอะไรเงี้ยค่ะใช่ทำหลายอย่างมากค่ะแบบหนูไปทั้งแบบแข่งรายการ Miss Teen แล้วก็มาแข่ง Hot Wave พอแข่งจบ Hot Wave เสร็จก็มาแข่ง The Rapper แล้วก็ทำงานอยู่ช่วงหนึ่งค่ะมีแฟนมีตไปคอนเสิร์ตทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็มาอยู่ที่นี่ค่ะใช่สำหรับตอนนั้นมันสนุกมากเหมือนหนูได้แบบเปิดโลกมากๆได้ไปเจออะไรใหม่ๆตลอดเวลามันเหมือนแบบเด็กคนนึงที่ได้ออกมาใช้ชีวิตได้เริ่มทำงานมันก็รู้สึกแบบหนูเรียกได้ว่ามันแทบจะเหมือนแบบเหลิงเลยอะแบบได้เจอโลกได้เจอคนเยอะมากได้แบบเรียนรู้ว่าตัวเองเป็นยังไงได้เรียนรู้คนว่าเป็นยังไงมากๆค่ะเป็นคนคิดบวกค่ะแล้วก็รู้สึกว่าชอบช่วยเหลือคนอื่นมากๆแล้วก็ไม่ค่อยแบบคิดร้ายอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะชอบกินอาหารเกาหลีหรือจริงๆก็ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไทยอะไรแซ่บๆก็คือได้หมดแล้วก็ฟังเพลงหนูก็ฟังได้ทุกแนวแต่จะอินกับเพลงเศร้าเป็นพิเศษค่ะ หนูเริ่มแสดงตั้งแต่ยังเล็กมากๆเลยอ่ะแบบว่าตั้งแต่ยังพูดไม่ค่อยชัดเลยก็มี โฆษณานี่บ้านมันจะเลอะเทะหนูทำงานตั้งแต่เด็กเพราะว่ามีคนแบบแนะนำให้แม่แบบลองให้ลูกไปสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่ก็เลยเริ่มให้เราไปแคสโฆษณาหลังจากนั้นก็เริ่มแบบไหนลองเรียนร้องเพลงซิไหนลองเรียนเต้นซิปรากฏว่าเราได้ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่เด็กใช่จริงๆแล้วหนูเป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะมาทางสายนี้เลยเพราะว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่หลังเลิกเรียนปุ๊บเนี่ยจะต้องไปเรียนกวดวิชาคือแบบว่าตั้งใจที่ว่าจะเป็นหมอแน่ๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนก็คืออาจารย์เนี่ยบังคับให้หนูไปประกวดร้องเพลงของโรงเรียนอะไรเงี้ยค่ะทำให้หนูคิดว่าเวลาหนูอยู่บนเวทีแล้วหนูรู้สึกว่ามันเป็นตัวเองมากมันไม่เหมือนเวลาเรานั่งเรียนในห้องหรือว่าเวลาเราไปเรียนวิชาการอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจุดนั้นเป็นจุดที่ทำให้หนูเริ่มสนใจในด้านนี้จริงๆแล้วก็อยากที่จะแบบไปเรียนร้องเพลงจริงจังก่อนจะนอนอยากเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอเต้นน่าจะตั้งแต่8-9 ขวบค่ะหนูเรียนเต้นร้องหนักๆเลยค่ะตามสตูต่างๆตอนนั้นหนูไปถี่มากๆคือปีนึงไปแบบ 3-4 ครั้งเลยค่ะไปครั้งหนึ่งก็คือ 2-3 อาทิตย์เหมือนไปเป็นแคมป์อะค่ะไปที่สตูเต้นที่เกาหลีแล้วก็ไปเรียนเต้นเรียนร้องแล้วก็เหมือนไปหาประสบการณ์กับเด็กเกาหลีที่ฝึกอยู่ที่นั่นด้วยเลยอะค่ะสนุกมากๆเลยค่ะเพราะว่าทุกคนเขาให้ความสนใจกับพวกเรามากๆตอนนั้นคือเราไปเป็นกลุ่มเหมือนเป็นเด็กไทยที่ไปเต้นที่ฮองแดค่ะคนก็เลยเหมือนให้ความสนใจแล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนอยากติดตามเรามากขึ้นก็เหมือนเป็นประสบการณ์หนึ่งที่ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็เหมือนไปไล่ออดิชั่นที่เกาหลีเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเก็บประสบการณ์นะคะแล้วก็ไปแข่งเต้นด้วยทั้งในแล้วก็นอกประเทศค่ะไปแข่งเป็น ATOD ค่ะตอนนั้นเหมือนหนูอยู่ที่สตูเต้นที่หนึ่งในประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะแล้วเหมือนเขาก็เหมือนถามหนูว่าอยากลองเปลี่ยนประสบการณ์แบบว่าไม่ใช่แค่ไปออดิชั่นไหมอยากลองไปแข่งบ้างไหมเพราะว่าเหมือนความกดดันมันจะแบบแตกต่างกันนะคะเขาก็เลยเหมือนถามหนูดูแล้วหนูก็ว่างด้วยประมาณนึงเพราะว่าหนูออกจากโรงเรียนมาค่ะเพื่อมาแบบลุยตรงนี้เอมี่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เรียนปกติเลยค่ะตอนจริงๆตอนนั้นหนูก็ไม่ได้อยากเข้ามา ใช่ได้ตอบตามความเป็นจริงตอนนั้นก็เพราะว่าไม่สนใจเรื่องแบบว่าศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ยยังเด็ก เด็กเลยตอนนั้นหนูจำไม่ได้แล้วมันหลายปี12ค่ะน่าจะ12 13ประมาณนั้นค่ะ
เทรนนีเรามองว่าจริงๆแล้วณตอนนั้นนะบริษัทวางที่จะทำวงทั้งวงผู้หญิงแล้วก็วงผู้ชายมันก็ต้องมีการออดิชั่นแล้วก็มีการฝึกฝนน้องๆเทรนนีใช่ไหมครับโฟล็อกจะมีมุมมองบางอย่างที่รู้สึกว่าต่อเราทำกรุ๊ปเราจะมองคนเป็นคนๆเราค่อนข้างแคร์เรื่องคาแรคเตอร์หรือความเป็นตัวตนของเขาไม่ว่าวันนี้ต่อเขาอยู่ในกรุ๊ปเนี่ยแต่ละคนต้องมีสีของตัวเองนะเขาจะร้องได้ร้องไม่ได้เราเชื่อมันฝึกได้เต้นได้เต้นไม่ได้ทุกอย่างมันทำได้หมดถ้าเขามีความตั้งใจที่เขาอยากจะเป็นศิลปินจริงๆถ้านับตั้งแต่วันนั้นหนูคิดว่า 2-3 ปีแล้วค่ะตอนแรกไม่เคยรู้เลยว่ามันจะเครียดหมายถึงว่าไม่เคยรู้เลยว่าต้องเต้นเยอะขนาดนี้ทุกคนพื้นฐานเต้นแบบค่อนข้างแน่นมากหนูเข้ามายืนแล้วก็แบบทุกคนเต้นขนาดนี้เลยเหรอแล้วหนูก็ยืนนิ่งแล้วแบบไม่รู้เลยว่าต้องขยับตัวยังไงการเป็นเทรนนีก็น่าจะต้องแค่ฝึกร้องเพลงเต้นซ้อมเต้นแค่ตอนนั้นนะหรือว่าน่าจะมีแค่ซ้อมเต้นซ้อมร้องอย่างเดียวมันสนุกนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบแต่พอเริ่มเทรนมาเรื่อยๆมันก็ต้องมีเหนื่อยบ้างมีท้อบ้างอยู่แล้วถ้าเป็นตอนที่เป็นเทรนนีก็จะมีเยอะค่ะมีการแบบว่าเทสอันนั้นก็เป็นอะไรที่สนุกพอสมควรในการทดสอบอะค่ะมันก็ค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆค่ะเพราะว่าเขาจะวัดคะแนนแล้วก็ประเมินเราในทุกๆครั้งซึ่งมันก็ค่อนข้างกดดันมากๆมีช่วงเทรนช่วงหนึ่งก็คือหนักมากก็แทบทุกวันเลยค่ะตั้งแต่เช้ายันดึกบางทีก็4 ทุ่ม5 ทุ่มไล่ไปถ้าเกิดมันยังไม่ได้ยังไม่ดีมันก็จะดึกไปเรื่อยๆหรือมันก็จะมีช่วงที่ตกลงกับเพื่อนว่าแบบโอเคเสร็จแล้วสมมติว่าคลาสเสร็จ3 ทุ่มแต่เราจะอยู่ต่อนะเพื่อที่จะซ้อมเพราะว่ามันจะมีช่วงที่เราต้องทำเป็นเหมือนโชว์ของตัวเองค่ะแบบครีเอทโชว์ตัวเองเริ่มตั้งแต่แบบทำเพลงขึ้นมาเลยแบบว่าจะใช้เพลงอะไรทำไมถึงเป็นเพลงนี้ทำไมเราถึงเลือกอันนี้แล้วเราก็จะบางทีก็จะต้องแบบเหมือนเอาท่าที่ใช้เรียนในคลาสมาอัดแอปในโชว์เดี่ยวที่หนูเลือกที่จะเอาเครื่องดนตรีมาเล่นด้วยค่ะหนูมองว่ามันเป็นโชว์ที่สำหรับตัวหนูคือยากที่สุดด้วยท้าทายมากๆค่ะที่เล่นเป็นก็คือเปียโนไวโอลินค่ะแต่ที่พอเล่นได้ก็คือจะเป็นพวกกีตาร์อิเล็กโทรนอะไรพวกนี้ค่ะมันก็เลยต้องแบบมีการซ้อมกันนอกรอบไม่งั้นมันก็จะไม่มีเวลาอื่นเลยที่จะแบบซ้อมของโชว์นี้เพราะว่าในคลาสเราก็จะต้องเรียนสิ่งใหม่เพื่อที่คลาสมันจะได้ไปต่อแต่ว่าไอโชว์นั้นเราก็ต้องทำให้เสร็จเพื่อใช้เทสต่อเดือนค่ะมันเป็นความที่หนูแบบกลัวมากๆกลัวว่าตัวเองจะทำไม่ดีเป็นความแบบกดดันอยู่ข้างในตัวเองมากๆซึ่งมันก็กดดันในทุกๆครั้งเลยมันเลยแบบวัดไม่ได้ว่ามันที่สุดตอนไหนมันไม่เชิงว่ากดดันมันแค่แบบว่าอยากทำให้มันออกมาได้ดีถ้าหนูจำไม่ผิดมันคือทำไมดูไม่พัฒนาขึ้นเลยจากเทสที่แล้วมันเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแบบรอบที่แล้วก็ไม่ดีรอบนี้ก็ไม่ดีมันเกิดอะไรขึ้นก็รู้สึกแบบพี่เขาจริงๆค่ะไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยแล้วก็เป็นเข้าใจมากกว่าเพราะก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าไม่พัฒนาช่วงที่เริ่มโดนทักแบบนั้นมันคือช่วงที่หนูเริ่มหลงไปไกลเริ่มแบบโฟกัสผิดจุดเนื่องจากว่าทั้ง BXD คืออยู่เรามานานมากจริงๆคือ along the way ของความเป็นเด็กฝึกมันเล่าไงมันก็เล่าไม่หมดเนาะว่ามันผ่านอะไรกันมาบ้างอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่พี่เห็นในบางพาร์ทในสิ่งที่เขาสู้เหมือนว่ามันไม่ใช่การร้องการเต้นการใช้ชีวิตทุกอย่างของเขาคิดดูว่าเด็กอายุ10 กว่าปกติยังแบบยังดูการ์ตูนอยู่เลยมั้งยังวิ่งเล่นสยามหรือแบบยังใช้ชีวิตแบบวัยเด็กแต่กลายเป็นว่าพอการมาเป็นเด็กฝึกชีวิตวัยเด็กเขาบางอย่างมันหายไปเนาะมันกลายเป็นอยู่ๆต้องทำงานแล้วก็ต้องเข้ามาอยู่ในกติกาของการฝึกฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีการเทสทั้งเทสย่อย
ทั้งเทสใหญ่ทั้งแบบรายเดือนราย3 เดือนราย6 เดือนรายปีแล้วด้วยความที่เป็นเด็กอ่ะมันมีความกดดันสูงมากมันมีการคัดออกมันมีสิ่งที่เขาทำได้และสิ่งที่เขาทำไม่ได้อะไรเงี้ย คือมันเป็นการประเมินมันจะมีการประเมินทุกๆ1 เดือน3 เดือนใช่ไหมคะแล้วทุกๆ3 เดือนเนี่ยเหมือนการเทสใหญ่เหมือนแบบต้องเข้าห้องเชือดอะแล้วก็บรรยากาศช่วงนั้นคือทุกคนก็เครียดมากจริงๆหนูรู้เลยว่าทุกคนกดดันมากพอถึงฤดูกาลนั้นอะหนูก็เครียดหลังซ้อมเสร็จเรียนเสร็จก็อยู่ซ้อมกันต่อถึงดึกดื่นไม่กินไม่นอนกันแล้วพอถึงวันเทสหนูก็คิดว่ามันต้องมีการจากลาอีกแล้วหรออะไรเงี้ยทั้งที่หนูรู้สึกว่าทุกคนก็เต็มที่มากๆเหมือนพอเราเทสเสร็จอะค่ะแล้วพอเรารู้ค่ะว่ามีคนออกมีคนต้องมีคนไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนใจเราก็แบบเฮ้ยเราเทสต่อไปล่ะเราจะยังไงเราจะโดนอย่างนี้บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมันมีความคิดพวกนั้นแบบเยอะมากตอนช่วงนั้นครั้งแรกสุดเนี่ยก็ตอนนั้นยอมรับเลยว่าอาจจะยังไม่ได้ผูกพันมากก็เลยแบบแค่ตกใจว่ามีคนออกไปแล้วอะแต่พออยู่มาในสักระยะหนึ่งประมาณเกือบ3 ปีประมาณนั้นก็มีคนที่ออกไปอีกแล้วมันเป็นการออกครั้งใหญ่ที่สุดที่หนูเคยเห็นตอนนั้นยอมรับเลยว่าหนูเสียใจมากๆเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็ยังคิดถึงเขาอยู่แล้วก็หนูกอดเขาแบบแล้วก็แบบเขาเป็นเหมือนคนที่ออกไปสองคนหลังก็คือหนูก็รักเขาและผูกพันกับเขามากไปแล้วค่ะถ้าสำหรับหนูมันมีช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะที่น่าจะเป็นช่วงที่หนูถามกับตัวเองบ่อยที่สุดตอนนั้นคือมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเลยเราก็เลยเหมือนถามตัวเองว่าโอเคเราจะทำตรงนี้ต่อไหมเรายังแบบใจเรายังสู้ที่จะทำตรงนี้อยู่หรือเปล่าเรารักตรงนี้จริงๆใช่ไหมอะไรมันมีคำถามพวกนี้มาเยอะมากๆเลยค่ะก็เลยหนูคิดว่าช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่หนักที่สุดสำหรับหนูค่ะหนูว่าความยากมันอยู่ที่เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะได้แบบเดบิวต์เมื่อไหร่แล้วเราจะได้เดบิวต์จริงๆไหมแล้วปลายทางมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยว่ามันก็ต่างจากตอนแรกที่เรามีแค่ความแบบสนุกอยากทำมากแบบแพชชั่นมาเต็มที่มากแต่พอมาอยู่ตรงนี้จริงๆมันก็มีทั้งความเหนื่อยความกดดันหลายอย่างก็มันก็มีแค่แป๊บเริ่มมาแล้ว Happy birthday Happy birthday to you เหมือนกับว่าคุณพ่อของหนูเนี่ยเป็นคนที่ซัพพอร์ตหนูมาตั้งแต่วันแรกที่หนูเข้ามาในค่ายนี้แล้วเขาเป็นคนที่คอยไปรับไปส่งหนูทุกอย่างแล้วเขาไม่สนับสนุนหนูเลยในทางด้านนี้เขาพร้อมที่จะซัพพอร์ตหนูแบบเต็ม100%เลยเมื่อเขาหายไปหนูก็อยากแบบทำความฝันนี้ให้เขา
ได้เห็น ก็คือเราเคยร้องที่โรงเรียนตอนนั้นคือเราแบบก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบมั่นใจมากแบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยค่ะกิจกรรมไหนมาก็ทำหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเราก็ได้มีโอกาสร้องเพลงที่โรงเรียนแล้วเหมือนเพื่อนๆก็คือเขาก็เหมือนพูดอะค่ะว่าแบบเสียงอย่างนี้เหรอจะไปเป็นศิลปินได้หน้าตาอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่เรามั่นใจในตอนนั้นเราก็เหมือนเราก็ไม่ได้สนมากขนาดนั้นแต่เรากลายเป็นว่าเราไม่รู้ตัวว่าแบบคำพูดพวกนั้นมันแบบทอนความมั่นใจเราออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะจนมันมาถึงจุดหนึ่งก็คือตอนเราโตขึ้นแล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าแบบตัวตนของเรามันหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงหนึ่งที่เป็นการเรียนเต้นเหมือนตอนนั้นหนูค่อนข้างที่จะเด็กแล้วก็ยังไม่รู้จริงๆว่าเราจะต้องเพอร์ฟอร์มยังไงให้มันดูเป็นธรรมชาติครูที่สอนเต้นเขาก็พยายามจะว่าหนูจะดุหนูเพื่อเขาอยากให้หนูได้ดีแหละแต่หนูไม่สามารถที่จะออกมาจากเซฟโซนของตัวเองได้ไม่สามารถเปิดใจได้ไม่สามารถเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆได้เลยรู้สึกมันเหมือนมีกำแพงที่คิดว่าเราไม่สามารถทำอะไรที่เราไม่เคยทำได้หนูเลยทำแต่เรื่องเดิมๆเพอร์ฟอร์มแต่อะไรเดิมๆเต้นแต่อะไรเดิมๆอะไรเงี้ยเหมือนนักร้อง cover เลยอะไรเงี้ยไม่เหมือนศิลปินเลยเหมือนนักร้อง cover ทั่วไปทำไมแบบว่าร้องได้อยู่แบบเดียวโทนเดียวหนูรู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นอีกคำที่ค่อนข้างจะแบบว่าติดอยู่ในใจหนูก็รู้สึกมันหยุดไปก็จริงแต่ว่าคือหนูยังรู้แล้วก็ได้ตามฟีดแบ็กต่างๆว่ามันก็ยังมีคนรออยู่ซึ่งเหมือนแบบให้หนูกลับไปนึกถึงพี่ๆแฟนคลับที่มาหาหนูตั้งแต่วันแรกที่มีแฟนมีตมันเป็นครั้งแรกที่หนูได้เจอกับพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอโควิดมาหนูก็หายไปเลยจากโซเชียลซ้อมอย่างเดียวเรามีการซ้อมออนไลน์ด้วยแล้วก็พอเริ่มหมดโควิดหนูก็มีการกลับมาอัปเดตบ้างอะไรเงี้ยก็ยังแบบเห็นว่ามีคนรออยู่พอเหมือนพี่ๆเขาเริ่มเห็นว่ามันมีการเปิดพูดขึ้นมาว่ามิวเป็นเทรนนีที่โฟโนโลกอะไรเงี้ยเขาก็ยังพิมพ์มาหาเหมือนเดิมว่าอุ้ยพี่ยังรออยู่นะเดบิวต์เมื่อไหร่หรออะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบคุ้มค่ากับการที่อดทนแล้วก็ยังสู้กับสิ่งที่รักจนถึงทุกวันนี้ค่ะก็อยากบอกว่าแบบไม่ต้องกลัวที่จะลองทำที่จะสู้รู้ว่าแบบเหนื่อยรู้ว่าท้อแล้วก็กดดันแต่ว่าเชื่อเถอะว่าสักวันมันมีวันนั้นของเราจริงๆหนูอยากจะบอกว่าทำถูกแล้วนะแค่เราแบบ enjoy แค่เรามีความสุขในสิ่งที่เราทำมันก็ดีแล้วนะตอนนั้นเราก็ดูแบบแฮปปี้จริงๆแล้วก็สดใสจริงๆก็ขอบคุณที่เป็นตัวของตัวเองนะไม่รู้จะบอกอะไรเยอะแล้วว่าก็สู้ๆค่ะ ขอบคุณที่ยังไม่ยอมแพ้กับ
สิ่งที่ตัวเองรักค่ะขอบคุณที่อดทนแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองจนทำได้มาถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณที่เหมือนไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่าจะต้องเจออะไร ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกภายในความคิดตัวเอง หรือหลาย ๆ อย่างก็รู้สึกว่าเข้มแข็งมากอะรู้สึกว่าตัวเองในตอนนั้นเข้มแข็งมากแล้วก็ขอบคุณจริง ๆ ที่ยอมเจออะไรมามากมาย เพื่อให้ได้มาอยู่ตรงนี้